ทุกคนรู้กันไหมผู้ชายที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาจะไปสุดตรงไหนกันแน่สวัสดีค่ะวิจัยชาแนลพอยต์บิวค่ะนับตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เข้ามาอยู่ในความสนใจของพวกเราเนี่ยนะคะก็น่าจะเป็นตอนที่เขาเริ่มเป็นประธานาธิบดีสมัยที่1ใช่ไหมหลายๆคนก็จะแบบเฮ้ยประธานาธิบดีคนนี้ทำไมมันอะไรขนาดนี้เดี๋ยวนึกจะทำอะไรก็ทำเดี๋ยวนึกจะออกนโยบายอะไรก็ออกแล้วคนทั้งโลกก็จะแบบเฮ้ยฉันเดาไม่ถูกเลยว่าต่อไปมันจะทำอะไรยังไงแต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆแล้วโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะคะเขาไม่ได้เพิ่งจะมามีชื่อเสียงตอนเขาเป็นประธานาธิบดีนะแต่เขาอะมีชื่อเสียงมานานแล้วผู้ชายคนนี้คือทำอะไรมาหลายอย่างมากถึงขนาดที่ว่าตอนที่เขาตัดสินใจว่าเขาจะลงประธานาธิบดีอะมีแต่คนหาว่าเขาล้อเล่นนะทุกคนคือไม่ใช่ว่าเขาเป็นประธานาธิบดีแล้วเขาก็ไปทำนโยบายอะไรแปลกๆให้ชาวอเมริกาแปลกใจแต่ตัวเขาเองเนี่ยการที่เขาไปลงสมัครประธานาธิบดีเนี่ยนะคะก็ทำให้คนอเมริกันแปลกใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะคำถามคือผู้ชายคนนี้เขาสุดขนาดไหนก่อนเขาจะมาเป็นประธานาธิบดีเขาเคยทำอะไรมาบ้างวันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วค่ะบอกเลยว่าแซ่บแน่ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะอย่างที่วิวเกริ่นไปเมื่อกี้นะคะก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์จะมาเล่นการเมืองเนี่ยเขาไม่ใช่นักการเมืองค่ะทุกคนเขาไม่ได้เป็นเหมือนกับประธานาธิบดีอเมริกาคนอื่นที่อยู่ในวงการเมืองไต่เต้าขึ้นมาอะไรยังไงแต่จริงๆแล้วผู้ชายคนนี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่มีประวัติโชคโชนมากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจค่ะและเป็นนักธุรกิจที่ครอบครองมาหลายธุรกิจมากๆในระดับที่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เรียกว่าธุรกิจอะแต่ต้องเรียกว่าอาณาจักรของเขาเลยนะคะเขาเป็นเจ้าของธุรกิจทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็นอกสหรัฐอเมริกาซึ่งพวกอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบรนดิ้งใต้ชื่อของตัวเองทั้งนั้นค่ะมีตั้งแต่ที่เราเคยได้ยินกัน Trump Tower น่าจะเป็นไอเดียที่มาของ Stark Tower ด้วยซ้ำอ่ะนี่ยังไม่นับสนามกอล์ฟรีสอร์ทโรงแรมและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นสเต็กวอดก้าหรือแม้แต่น้ำดื่มพี่แกงทำเลยและถ้าพูดถึงว่าทำไมโดนัลด์ทรัมป์ถึงอยู่ในความสนใจของคนอื่นเขาเป็นแค่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์เป็นแค่คนรวยคนนึงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าไม่ค่ะเพราะว่าพี่แกอยู่ในวงการบันเทิงด้วยคือไม่ใช่ว่าเป็นดาราหรือเป็นอะไรนะพี่แกเป็นเจ้าของรายการเลยค่ะเช่นอันหนึ่งเลยคือพี่แกเป็นทั้งเจ้าของรายการแล้วก็เป็นทั้งพิธีกรของรายการเรียลลิตี้โชว์ที่ดังมากๆของสหรัฐอเมริกานะคะชื่อว่า The Apprentice รายการนี้เป็นรายการแข่งขันทางธุรกิจซึ่งตัวทรัมป์เองเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของรายการแล้วเขาก็มีบทบาทในฐานะที่เป็นเมนทอร์ในรายการคือเป็นคนคอยประเมินผลงานแล้วก็เป็นคนคัดคุณออกจากเรียลลิตี้นะคะและจากรายการนี้แหละค่ะมันก็เลยทำให้ตอนท้ายๆรายการเนี่ยมันจะมีคำพูดหนึ่งที่เป็นคำพูดติดปากของทรัมป์เลยแล้วก็กลายเป็นซิกเนเจอร์เขาทุกวันนี้นะคะคือเขาจะบอกว่า you are fired คุณโดนไล่ออกแล้วนะคะซึ่งรายการนี้มันออนแอร์อยู่นานมากคือมันออนแอร์อยู่13 ปีทุกคนตั้งแต่ปี 2004 ถึง 2017 เลยนะคะแปลว่าตั้งแต่ไหนแต่ไรเนี่ยคนอเมริกันก็คุ้นหน้าคุ้นตาทำจากในทีวีอยู่แล้วแหละแล้วถ้าพูดถึงหนังเนี่ยเอาเท่าที่วิวหาเจอเนี่ยนะพี่แกก็เล่นมาแล้วตั้ง23 เรื่องนะคะขนาดโฮมอโลน2พี่แกยังเล่นเลยแล้วถ้าดูจากลักษณะของทรัมป์เองเนี่ยนะเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นผู้ชายแบบผู้ชายอะทุกคนคือดูแมนเอาเป็นว่าเป็นชายแก่คนหนึ่งที่ทำธุรกิจดูน่าจะแบบชีวิตน่าเบื่อใช่ไหมแล้วก็ถ้าดูจากผู้สนับสนุนเขาก็ไม่เอา LGBTQ ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเรื่องนึงเนี่ยนะคะที่เป็นวงการแบบผู้หญิง LGBTQ สุดๆอย่างวงการนางงามเนี่ยทรัมป์เองเนี่ยนะคะเคยเป็นเจ้าของเวทีนางงามหลายต่อหลายเวทีมากๆในอเมริกาค่ะไม่ว่าจะเป็น Miss USA Miss Teen USA รวมถึง Miss Universe ด้วยนะคะอันนี้แค่ตัวอย่างนะพี่แกเป็นเจ้าของอีกหลายต่อหลายเวทีเลยค่ะแถมในด้านหนังสือเองเนี่ยนะคะพี่แกก็เคยตีพิมพ์หนังสือมาด้วยทุกคนหนังสือเล่มนี้นะคะชื่อว่า The Art of the Deal เป็นหนังสือแนะนำแนวคิดมุมมองด้านการทำธุรกิจก็คือทำตัวเป็นไลฟ์โค้ชสุดๆแล้วด้วยความที่พี่แกอาณาจักรใหญ่โตขนาดนั้นคนก็รู้สึกว่าโอ้ทรัมป์ประสบความสำเร็จสุดๆทรัมป์เนี่ยแทบจะกลายเป็นโรลโมเดลด้านการแบบทำธุรกิจในสหรัฐอเมริกาเลยนะถึงขนาดที่ว่าทรัมป์เนี่ยพอเป็นโรลโมเดลมากๆก็เปิดมหาลัยเลยจ้าชื่อว่า Trump's University สอนเรื่องธุรกิจไปอีกด้วยแนวคิดการทำธุรกิจของตัวเองตอนนี้ทุกคนน่าจะพอเห็นภาพแล้วแหละว่าโอ้เขาก็น่าจะเป็นเซเลบริตี้คนหนึ่งในสหรัฐอเมริกาเลยนะตั้งแต่ก่อนที่เขาจะขึ้นมาลงสมัครเป็นประธานาธิบดีแล้วคิดดูพี่แกสุดแค่ไหนดูเป็นแบบเซเลบขนาดนี้ดูมีอาณาจักรยิ่งใหญ่ขนาดนี้อยู่ดีๆวันดีคืนดีพี่แกบอกว่าอ่ะฉันเบื่อละเดี๋ยวฉันจะไปเล่นการเมืองฉันจะลงสมัครประธานาธิบดีตั้งแต่สมัยแรกเลยคือปกติเขาต้องไปไต่เต้าก่อนไปเป็นสวไปเป็นแบบว่าคนในพรรคนู้นพรรคนี้ไปเป็นลูกกระจอกในพรรคทรัมป์บอกไม่ฉันลงครั้งแรกฉันจะเป็นประธานาธิบดีเลยปรากฏว่าอะไรลงสมัยแรกปุ๊บได้เลือกปั๊บคนช็อกทั้งโลกแบบเฮ้ยเอาจริงเหรอเลือกทรัมป์เนี่ยนะแล้วคิดดูหลังจากลงสมัยแรกไปรอบที่2อาจจะปิ้วไปนิดนึงแต่พอลงรอบที่3ก็ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีอีกคือเรียกได้ว่าชีวิตสุดแบบสุดมากๆนะคะเรียกได้ว่าถ้าฟังแค่นี้ที่วิวเล่า
ามานะเขาถือว่าเป็นคนที่เทพมากจริงทั้งดังทั้งเก่งทั้งมีแนวคิดที่ดีรวยก็รวยคือมีอาณาจักรของตัวเองมีอะไรพร้อมไปหมดค่ะอย่างไรก็ตามทุกคนสังเกตไหมว่าถึงเขาจะดูแบบเพอร์เฟกต์ขนาดนี้แต่เขาก็มีคนที่ไม่ชอบเขาเยอะเหมือนกันคำว่าเยอะคือเหมือนแบบครึ่งหนึ่งคนที่ชอบกับอีกครึ่งหนึ่งคนที่เกลียดเลยคำถามคือทำไมคนถึงเกลียดทรัมป์เยอะขนาดนี้ในเมื่อเขาก็ดูเป็นคนประสบความสำเร็จคนหนึ่งอันนี้บอกเลยว่าเพราะวีรกรรมของเขานี่แหละด้านดีก็เยอะด้านที่มีเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆเต็มไปหมดก็เยอะเหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าแล้วด้านที่มันมี question mark ใหญ่ๆเนี่ยมันมีด้านไหนบ้างนะคะเริ่มจากเรื่องทำธุรกิจก่อนเลยนะคะธุรกิจของทรัมป์เนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เป็นคนเริ่มนะพ่อเขาเริ่มมาก่อนละชื่อว่า Trump Management ตอนนั้นก็ทำพวกพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อะไรทีเนี้ยตัวทรัมป์เองพอเรียนจบจากเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียมาปุ๊บก็เหมือนเข้ามาช่วยงานพ่อก่อนที่จะเข้ามารับช่วงต่อแบบเต็มตัวนะคะปรากฏว่าเข้ามาได้แป๊บเดียว2 ปีเท่านั้นนะคะทั้งพ่อทั้งลูกถูกฟ้องค่ะข้อหาเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติแล้วก็สีผิวเพราะว่าในนิวยอร์กเนี่ยมันมีที่พักอาศัยอันนึงเป็นของทรัมป์เหมือนเป็นแลนด์ลอร์ดให้คนเช่าอ่ะทีเนี้ยปกติเวลาคนเช่าแล้วมันแพงก็สามารถต่อรองกันได้ใช่ไหมแต่ที่เนี้ยคนดำคือต้องจ่ายแพงกว่าปกติจะต่อรองก็ต่อรองไม่ได้ประมาณว่าคิดแพงๆไว้จะได้ไม่มาอยู่อย่างเงี้ยอยากให้คอมมูนิตี้นี้เป็นคอมมูนิตี้คนขาวหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าก็เลยโดนฟ้องนะคะเพราะว่าละเมิดพระราชบัญญัติที่อยู่อาศัยแล้วเคสเนี้ยไม่ใช่เคสเดียวเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีอพาร์ตเมนต์นึงของทรัมป์เหมือนกันเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งนะคะบอกว่าตอนที่คนดำเข้าไปบอกไปขอเช่าหน่อยพนักงานบอกว่าไม่มีห้องว่างละแต่พอเป็นเจ้าหน้าที่ปลอมตัวเข้าไปเป็นคนขาวเข้าไปขอเช่าพนักงานคือพาดูนู่นดูนี่แบบต้อนรับอย่างดีเลยคือเรื่องอย่างกับละครคุณธรรมอะทุกคนแล้วทีเนี้ยเหมือนเจ้าหน้าที่เขาก็จะไปจับใช่ป่ะพนักงานก็บอกว่าไม่ใช่ความคิดฉันแค่ทำตามที่เจ้าของเขาสั่งไว้เท่านั้นแหละพอเกิดเรื่องอะไรอย่างนี้ฝั่งทรัมป์ก็โดนฟ้องไปเลยจ้ะแล้วก็สู้คดีกันอยู่นานแบบ2 ปีเลยนะคะฝั่งทรัมป์นี่ก็แทนที่จะสู้เฉยฟ้องกลับกระทรวงยุติธรรมด้วยจ้ะบอกว่าเรื่องนี้มันไร้สาระมาแบบว่ากล่าวหาฉันได้ยังไงฟ้องกลับไป$100 ล้านแต่ก็ทำอะไรกระทรวงยุติธรรมไม่ได้นะคะเพราะว่าถูกยกฟ้องในขณะที่ฝั่งทรัมป์เองเนี่ยตกลงยอมความนะคะแล้วก็ยอมให้สมาคมอะไรของนิวยอร์กเข้าไปตรวจสอบเรื่อยๆว่าจะไม่เลือกปฏิบัติอีกนะคะแต่ถามว่ามันเป็นเคสเดียวหรือเปล่าที่เคยเกิดขึ้นเอาไม่จ้ะผ่านไปอีกสักประมาณไม่ถึง10 ปีนะก็มีอีกเคสหนึ่งอีกคือทรัมป์นี่โดนคดีฟ้องร้องบอกว่าข่มขู่ผู้เช่าประมาณว่าในนิวยอร์กเนี่ยทรัมป์ไปซื้อตึกหลังนึงมาจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าตึกเนี้ยมันมีผู้เช่าเดิมอยู่ต่อให้คุณเป็นเจ้าของใหม่ไปซื้อมาก็ไปไล่เขาออกไม่ได้ไงด้วยกฎหมายด้วยอะไรต่างๆทรัมป์ก็ใช้วิธีพยายามจะข่มขู่แบบไล่ออกทั้งขู่ว่าจะตัดน้ำตัดไฟตัดน้ำร้อนนู่นนี่ทั้งแบบประกาศว่าเอาห้องไหนว่างจะให้คนไร้บ้านมาอยู่เพราะว่าฉันใจบุญเท่านั้นแหละเหล่าผู้เช่าก็แบบอันนี้บีบฉันออกนี่งั้นฉันก็ฟ้องเลยแล้วกันซึ่งถามว่าทรัมป์ยอมไหมไม่ยอมจ่ายยื่นฟ้องกลับนะคะ$150 ล้านแต่รอบนี้ทรัมป์ก็แพ้อีกก็เลยต้องมีการตกลงกับผู้เช่ากับอะไรไปคือเอาจริงๆฟังแล้วแบบเหมือนหนังว่าทุกคนเหมือนหนังละครคุณธรรมเหมือนหนังอะไรเลยเรื่องเลยอาจจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากทรัมป์นี่แหละดังนั้นเรื่องคดีความเรื่องความแบบว่าทำธุรกิจเอาผลประโยชน์ไว้ก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเป็นปกติกับชีวิตทรัมป์เลยซึ่งอีกเรื่องนึงของเรื่องธุรกิจที่น่าสนใจก็คือหลายๆคนจะมองว่าทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆแต่ทุกคนรู้ไหมว่ากว่าจะประสบความสำเร็จขนาดนั้นเนี่ยทรัมป์ทำธุรกิจล้มมาแล้วแบบ6 ครั้งนะคะมีตั้งแต่ทำธุรกิจคาสิโนขนาดใหญ่ช่วงปี80แล้วปรากฏว่าดันมาเจอช่วง90เศรษฐกิจถดถอยมีสงครามอ่าวเปอร์เซียอีกอะไรอีกแถมไอ้ที่มาทำธุรกิจเนี่ยทรัมป์ก็คือกู้มานะคะดังนั้นช่วงนั้นเนี่ยก็คือธุรกิจทรัมป์ล้มไป6 ที่ได้เลยหนึ่งในโปรเจกต์ใหญ่มากที่ล้มไปตอนนั้นนะคะชื่อว่า Trump Taj Mahal ซึ่งเอาจริงไม่มีใครบอกทรัมป์หรอกว่าตั้งไปเลยว่า Trump Mahal อย่างเงี้ยน่าจะเท่กว่านะใดๆก็ตาม Trump Taj Mahal เนี่ยเป็นโปรเจกต์คาสิโนขนาดใหญ่ที่เขาต้องการจะสร้างเหมือนแบบ Taj Mahal ขึ้นมาตอนนั้นคือยิ่งใหญ่เวอร์วังถึงขนาดได้รับฉายาว่าสิ่งมหัศจรรย์ของโลกอันดับที่8เลยนะคะตอนนั้นถือว่าเป็นคาสิโนที่น่าจะใหญ่อันดับแบบที่สุดในโลกคือก็มีคนเคลมแบบนั้นด้วยนะแต่ว่าด้วยวิกฤตด้วยอะไรต่างๆเปิดได้แค่ปีเดียวค่ะก็เจ๊งมงนะคะดังนั้นทรัมป์เนี่ยทำธุรกิจไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างเดียวล้มละลายมาก็หลายครั้งแล้วแต่เขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไรเรื่องนี้นะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สื่อเอามานำเสนอเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าอันนี้ไงทรัมป์เป็นคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดล้มแล้วต้องลุกอะไรอย่างนี้แต่ใดๆก็ตามอยู่ต้องเคลียร์ทุกคนก่อนว่าไอ้ที่ล้มเนี่ยคือบริษัทของทรัมป์ล้มละลายแต่ตัวทรัมป์เองทรัมป์ยังไม่เคยล้มละลายนะคะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าบริษัทนี้ไม่เวิร์กก็เจ๊งไปแต่เจ้าตัวไม่เคยเป็นอะไรค่ะและถ้าเทียบสถิติจริงๆเนื่องจากบริษัทเขามีเยอะมากแบบมีเต็มไปหมดมีต้นล้มไปแค่6อาจจะถือว่าเบสิกนิดเดียวส่วนน้อยนิดเดียวจะเป็นนักธุรกิจขนาดใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยทำบริษัทล้มเลยมันก็แปลกๆนิดนึงนะคะฟังไปเราก็รู้สึกเฉยๆใช่ไหมการทำธุรกิจกับการขึ้นโรงขึ้นศาลมันเป็นเรื่องปกตินะจะล้มละลายบ้างจะอะไรบ้างแต่สำหรับเฮียทรัมป์เนี่ยนะคะพี่แกไม่สุดแค่นั้นค่ะพี่แกไปสุดกว่านั้นอีกคือโอเคแหละไอ้เรื่องธุรกิจเนี่ยเรียกได้ว่าสนิทกับโรงสนิทกับศาลอยู่แล้วแต่มันมีเรื่องอื่นๆอีกที่พี่แกโดนฟ้อง
ฟ้องร้องก็คือเรื่องที่พี่แกไปเป็นเจ้าของเวทีนางงามเวทีนู้นเวทีนี้เนี่ยแหละหลายๆคนก็จะเอะว่าสรุปสนับสนุนสิทธิผู้หญิง LGBT หรือเปล่าถึงไปทำเวทีนางงามปรากฏว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะเพราะว่าที่ไปซื้อเวทีนางงามมาเยอะๆเนี่ยอาจจะเพราะว่าได้รับสิทธิประโยชน์อื่นหรือมีดีลอื่นแอบแฝงนะคะซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะว่าดีลแอบแฝงหรืออะไรมันจริงไหมอะไรยังไงแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเชื่อว่าที่ทรัมป์ซื้อเวทีนางงามไม่ใช่เพราะว่าอยากสนับสนุน empower ผู้หญิงหรือว่าสนับสนุนกิจการ LGBT ค่ะง่ายๆเลยซื้อเวทีนางงามเพราะว่าชอบดูผู้หญิงหุ่นแซ่บๆใส่ชุดว่ายน้ำประเด็นคืออันนี้มันค่อนข้างจะ common sense นิดนึงแต่ว่าส่วนตัววิวเนี่ยไม่อยากจะฟันธง 100% เพราะว่าหาไม่เจอบทสัมภาษณ์ทรัมป์ที่พูดแบบนี้เอาไว้เอง 100% นะคะดังนั้นก็ขอการดอกจันไว้ใหญ่ๆว่าก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจว่าก็น่าจะเป็นสไตล์นั่นแหละเพราะว่าถ้าเอาแบบใกล้เคียงสุดที่พูดไว้เนี่ยก็จะมีตอนปี 1996 นะคะตอนที่ซื้อเวที Miss Universe เนี่ยทรัมป์เคยพูดเอาไว้บอกว่าผมรักผู้หญิงสวยและผมเป็นนักธุรกิจดังนั้นการเป็นเจ้าของกิจการนางงามก็เลยเป็นความคิดที่ดีค่ะแล้วจริงๆก่อนหน้านั้นทรัมป์ก็เหมือนมีความพยายามจะสร้างภาพความแบบว่าให้โอกาสผู้หญิงอะไรเงี้ยมาสักพักนึงแล้วแหละทั้งหมดดูเกือบดีถ้ามันไม่ได้มามีประเด็นฟ้องร้องกันคือในปี 2015 ที่ทรัมป์กำลังลงสมัครประธานาธิบดีเนี่ยนะคะอยู่ดีๆค่ะมันก็มีผู้หญิงประมาณแบบ20 คนออกมาแฉเลยบอกว่าทรัมป์เนี่ยเคยล่วงละเมิดทางเพศเขาตามที่แบบไม่เหมาะสมหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเขาแต่งตัวกันอยู่ในห้องแต่งตัวหญิงบุกเข้าไปซะงั้นซึ่งตอนนั้นเนี่ยทรัมป์ก็ออกมาปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่จริงฉันไม่เคยได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันเป็นข้อกล่าวหาเท็จมันเป็นการเล่นเกมการเมืองเพราะว่าฉันกำลังลงสมัครประธานาธิบดีอยู่นะคะแต่มันก็มีคนยกขึ้นมาอีกเคสนึงค่ะที่เรียกได้ว่าทำให้ผู้สนับสนุนทรัมป์นี่ก็ question กันไปตามๆกันคือเมื่อปี 1997 ทรัมป์เคยโดนฟ้องเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วรอบหนึ่งเป็นเรื่องของช่างแต่งหน้ากองประกวดคนนึงนะคะชื่อว่าจิลฮาร์ทเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี 1992 ในเวทีประกวด American Dream ค่ะจิลฮาร์ทกับคู่มั่นเนี่ยเป็นคนจัดเวทีประกวดนี้แล้วก็เหมือนเป็นคนไปเชิญชวนทรัมป์ให้แบบมาสนับสนุนเวทีนี้หน่อยปรากฏว่าหลังร่วมงานกันไปปุ๊บคุณจิลก็บอกว่าทรัมป์เนี่ยนะพยายามล่วงละเมิดทางเพศฉันหลายรอบมากพูดจาก็แย่ดูแบบคุกคามอ่ะแล้วก็ดูแบบว่าชอบพูดให้ฉันเลิกกับคู่มั่นแล้วก็ชอบจ้องฉันตลอดเวลาชอบแบบว่าเป็นไงกับคู่มั่นเนี่ยชอบถามเรื่องส่วนตัวถึงเรื่องแบบโอ้โหเรื่องบนเตียงอะไรก็ถามครั้งนึงมีแบบไปดินเนอร์กับทีมอะไรเงี้ยทรัมป์ก็พยายามลวนลามใต้โต๊ะแล้วก็ดูจะหนักขึ้นเรื่อยๆถึงขั้นที่ว่าเรียกให้มาหาที่บ้านแล้วก็พยายามจะแบบโอ้โหในบ้านเลยอ่ะคือเรียกได้ว่ามีพฤติกรรมแย่ๆหลายอย่างมากนะคะที่เป็นการคุกคามแบบคุกคามเลยดังนั้นพอคู่มั่นของคุณจิลรู้เนี่ยก็เลยฟ้องค่ะซึ่งตอนนั้นทรัมป์ก็ปฏิเสธนะบอกว่าไม่ได้ทำและผลสุดท้ายคดีความเนี่ยก็มีการยอมความมันเกิดขึ้นแต่ทรัมป์เนี่ยจ่ายเงินชดเชยก้อนใหญ่พอสมควรให้กับคู่นี้ค่ะเรื่องมันก็เหมือนจบไปด้วยดีแต่ว่าพอข้ามมาจนถึงวันที่ทรัมป์ลงสมัครประธานาธิบดีเนี่ยเรื่องนี้ก็เลยถูกขุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าหรือว่าผู้หญิง20 คนนั้นที่พูดเนี่ยมันจะมีมูลซึ่งสุดท้ายเนื่องจากเขายอมความกันไปแล้วนะดังนั้นเราก็ไม่รู้นะคะว่าเรื่องจริงณวันนั้นมันเป็นอะไรยังไงก็ต้องปล่อยให้เป็นปริศนาต่อไปนะว่าใครจะเชื่อแบบไหนค่ะไปที่เรื่องถัดไปเรื่อง University ที่วิวบอกว่าทรัมป์เคยเปิด Trump University เนี่ยอันนี้ก็มีประเด็นเหมือนกันนะคือตอนที่เปิด Trump University ขึ้นมาเนี่ยนะคะคำโฆษณาของมหาลัยเนี่ยที่บอกว่าให้เด็กมาเรียนเนี่ยก็คือมหาลัยเนี่ยสอนเรื่องการลงทุนด้วยอสังหาริมทรัพย์ปรากฏว่าเปิดไปได้แป๊บนึงโดนแชร์จ้าบอกว่าไม่ได้จัดตั้งแบบถูกต้องตามกฎหมายคือเหมือนที่รัฐนิวยอร์กการที่คุณจะเป็นมหาลัยได้มันต้องไปรีจิสเตอร์ต้องไปอะไรใช่ปะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราเปิดห้องแถวสอนหนังสือแล้วเราบอกเป็นมหาลัยเงี้ยไม่ได้นะคะดังนั้นถามว่าแล้วเขาไปรีจิสเตอร์ให้ถูกต้องหรือเปล่าเขาก็บอกไม่งั้นฉันเปลี่ยนชื่อแล้วกันฉันไม่เป็น University ก็ได้ฉันเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบัน Trump Entrepreneur Initiative ก็ได้นะคะเรื่องนั้นก็เหมือนจบไปแต่มันยังไม่จบค่ะเพราะว่าหลังจากที่เปิดสอนมาสักพักนักศึกษาก็ออกมาแชร์กันกระจายเลยบอกว่าทั้งอาจารย์ทั้งหลักสูตรของที่สถาบันเนี้ยไม่เห็นได้เรื่องเลยแล้วตอนโฆษณาเนี่ยนะโฆษณาอย่างกับจะได้รู้ว่าเทคนิคการทำงานของทรัมป์คืออะไรคือเหมือนแบบว่าจะได้เปิดอินไซต์ของทรัมป์แต่พอไปเรียนจริงไม่เห็นเฉลยเลยแล้วค่าลงทะเบียนคือสูงมาก $35,000 เข้าไปเรียนไม่ได้อะไรเรื่องนี้ก็เลยมีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายอะไรกันใหญ่โตอีกนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีผู้เสียหายประมาณแบบ 5,000 คนได้ทุกคนซึ่งเรื่องนี้ก็ถูกแฉออกมาตอนจะเป็นประธานาธิบดีนั่นแหละทรัมป์ก็บอกว่าเอาจริงๆถ้าสู้กันในศาลฉันก็ชนะนะแต่ว่าตอนนั้นเตรียมเป็นประธานาธิบดีละมันจะไม่ว่างสักเท่าไหร่ดังนั้นก็เลยยอมความไปแล้วก็จ่ายเงินชดเชยไปประมาณ 60% ของมูลค่าความเสียหายหรือว่า$25 ล้านนะคะแล้วแม้แต่เรื่องหนังสือที่ทรัมป์เขียนเนี่ยจริงๆแล้วก็กลายเป็นว่าทรัมป์ไม่ได้เขียนเองทั้งหมดแต่ว่ามี Ghost Writer มีคนเขียนให้แล้วไอ้คนเขียนก็ออกมาแชร์ทรัมป์ทีหลังบอกว่าโอ้โห
ไอ้พี่ทำเนี่ยสมาธิสั้นมากคือเวลาถามอะไรไปเพื่อมาเขียนหนังสือแบบเดี๋ยวก็หมดความอดทนเดี๋ยวก็หมดความอดทนละในขณะที่ฉันเนี่ยใช้เวลา1 ปีครึ่งนั่งฟังมันพูดทุกวันกว่าจะออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ได้เอาง่ายๆคนเขียนหนังสือเนี่ยออกมาแฉประมาณว่าแหมแกที่เขียนหนังสือเป็นไลฟ์โค้ชอะตัวจริงแกก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกอันนี้ก็คือที่เขามาแฉนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องระหว่างคน2คนนะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะสุดท้ายไม่ว่าเขาจะสุดทางไหนสุดทางการเป็นนักธุรกิจสุดทางเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นการที่เขาอยู่ในอเมริกาแล้วเอาจริงๆการที่เขาอยู่ในโลกสิ่งที่เป็นที่สุดของเขาแล้วก็คือเขาตัดสินใจลงสมัครประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้เป็นนะคะและในระหว่างที่เขายุ่งกับวงการการเมืองเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็สุดเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งต่างๆที่แบบทุกคนดูแบบว่าเฮ้ยทำได้จริงหรอรวมไปถึงเหตุการณ์เมื่อปี 2021 ที่มีคนบุกเข้ารัฐสภาตอนโจไบเดนชนะการเลือกตั้งอย่างเงี้ยบางคนเขาบอกว่าทำอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าหรือเรื่องโกงเงินมูลนิธิเรื่องอะไรก็ยังถาโถมเข้ามาเรื่อยๆเช่นแบบว่ามันมีมูลนิธิ Trump Foundation เนี่ยก็มีคนออกมาแฉว่าเขาเอาเงินจากมูลนิธิอันเนี้ยซึ่งมันต้องเป็นการกุศลเอามาใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งอะไรอย่างนี้ซึ่งไม่ต้องถามหาผลนะเพราะว่าพี่แกก็ตามสเต็ปเดิมฉันไม่ยอมรับหรอกแต่ว่าฉันไม่ชอบเรื่องยุ่งยากฉันรวยเอาเงินอัดไปแล้วกันจ่ายยอมความซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่คนจะตีความแล้วว่าคุณจะเชื่อทำว่ามันเป็นการตัดปัญหาฉันไม่มีเวลามายุ่งกับเรื่องเล็กน้อยแค่นี้หรือจะเชื่อว่าก็จ่ายก็แปลว่าผิดไงนี่ยังไม่รวมประเด็นอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอยู่ดีๆก็บอกว่าจะสร้างกำแพงกั้นเม็กซิโกบ้างจะขึ้นภาษีบ้างจะนู่นบ้างจะนี่บ้างพูดได้ว่าพี่แกนี่เป็นคนโดดเด่นมากๆคนหนึ่งในโลกเลยนะคะที่ไปสุดในหลายๆด้านค่ะว่าแต่ทุกคนฟังแล้วรู้สึกไงคะคิดยังไงกับทรัมป์ลองคอมเมนต์มาด้านล่างค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาจริงๆนะมีประเด็นหนึ่งตอนนี้ที่ถ้าพี่แกได้นี่พี่แกจะสุดมากนะคะก็คือล่าสุดได้ข่าวว่ากัมพูชาเสนอชื่อทรัมป์ให้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเนื่องจากหยุดการยิงระหว่างกัมพูชากับไทยได้ก็ต้องดูกันว่าพี่แกจะได้จริงไหมนะเพราะถ้าได้จริงนี่ก็โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นเกียรติประวัติอีกด้านหนึ่งของแกเลยว่าได้อีกแล้วนะสุดอีกแล้วนะคะพี่ทรัมป์เอาว่าอย่าสุดมากแล้วกันเพราะว่าชักเริ่มรู้สึกใช้วิกนี้บ่อยละเริ่มแบบคนทักมาเยอะว่าโอ้โหวิกพี่ทรัมป์นี่มันช่างชายนี่เตะตาซะเหลือเกินนะคะเป็นไงลุคนี้วันนี้ดูเป็นไงคอมเมนต์มาบอกดูด้านล่างได้นะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ